สวัสดีครับมาเล่นหมดทะเลทรายนะครับเมื่อวานผมจะเอาคืนที่1เลยนะครับแชมป์แต่ผมจะเอามาประมาณ20คิวครับตานี้ให้ได้20เนี่ยผมเพิ่งเล่นตาก่อนที่ผมจะอัดคลิปนี้ครับได้ที่21คิวครับแต่ผมไม่ได้อัดลงทุกคนน่าจะไม่เชื่อเลยไหมเพราะผมที่จริงแล้วผมอยู่ในมอนเลยไหมให้ผมทำไปว่าอะไรตกทำไมว่าให้ตกไว้ลงแอปตกแล้วก็มาอยู่แบสสิ่งเลยตาไม่มีตานี้ไม่มีบอทตานี้มีครูเลยสัตว์ไอเย็ดแบดลงไหนครับลงตรงนี้อันนี้รู้จะได้ไหมทุกคนขอกดไลค์ซับสไครต์กดแชร์ด้วยนะคนกดไลค์ด้วยนะกดไลค์ครับซับสไครต์ครับกดแชร์ถ้าเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปวันนี้ผมรู้หัวได้จริงๆนะผมมีคลิปมาเล่นมือนี้ทั้งเกมถ้าคลิปนี้ถึง6,000 ไลค์ครับว้ายลงปิดโอ้โห what the fuck อะไรวะมีคนไหมวะถ้ามีคนนี่ผมสวยเลยนะขออินโฟหน่อยโอ้ใครเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกดไลค์หน่อยเหมือนใครวะเขาเป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่าวะเล่นพามัดไอ้เมื่อจริงออกแล้วกันกูกากอีกแล้วนะกากอีกแล้วนะครับไม่อยากให้ดูกากเลยตอนนี้ลองชวนเพื่อนผมมาเล่นด้วยนะเพื่อนผมจะเล่นไหมไม่รู้นะเพื่อนผมมันไม่เล่นเลยเพื่อนผมที่มันอยู่โรงเรียนเดียวกับผมมันชื่อ TEN นะกันนะโอ้ยไม่เล่นเนี้ยมันเล่นกับผมนานแล้วครับก็จะเรียกมาลง YouTube ใหม่ครับพูดเลยครับมันไม่เล่นนะครับมันน่าจะเล่นอะไรอยู่แล้วเพื่อนโทรมาแล้ววะมันอยู่ไหนเนี่ยไอ้กันไม่มีเลยเรียบเต้นรักเต้นแบบนั้นไอ้โคตรกระโปงผมจะลบเลยนะไม่มันอยู่ไหนว่าเพื่อนกูเยอะเหลือเกิน
ไอสัตว์แม่งลบเพื่อนกูไปโอ้ไม่มีลบเพื่อนกูไปแล้วไอสัตว์มันจะเอาละใครโอ้กากโอ้ยทำไงทำไงแล้วผมมีแจกกว่านี้นะมันลดราคาเห็นหรอกแล้วผมไม่ได้เติมเลยต้องเลยเอล็อกเป็นไว้300 เองอยากเติมอย่างเลยนะลองก็ไหนก็ไหนก็ไหนอีนะช่างแม่งสัตว์มันอย่าบุ้มเพื่อนอะไรในเกมแต่ผมก็กะนะถ้าผมไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวที่ผมจะซื้อนะผมจะซื้อในด้านของเอล็อกนะครับเอล็อกแล้วก็แฟชั่นนะแฟชั่นผมจะซื้อเป็นอันนี้นะแล้วก็เสื้อผมจะเป็นตัวนี้นะครับเสื้อผมจะเป็นตัวซิปแพคนะเสื้อผมที่ชอบใส่แต่ผมซื้อแน่นอนนะซื้อแน่นอนเลยนี่ซื้อแน่นะ600พิอย่างอร่อยซื้อแน่นอนนะกางเกงกันไหมเป็นยังไงวะไปไหนแล้วกางเกงนั้นไปไหนโอ้ลีน้องอะไรเนี่ยตอนนี้ก็จบเพียงแค่นี้ไม่ได้ดูอะไรมากดูเด็กปัญญาอ่อนเล่นนะคอยมาคลิปหน้าแล้วกันนะเบื่อ